กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้าบ่ได้พอกันหลายมือมากินตำบักฮุงพี่น้องตำบักฮุงข้าวปุ้นตำปลามากินน้ำกันจ้าตำปลาทะเลด้วย แล้วก็ขนมจีนนำขนมจีนซาวใส่น้ำปลาแดกมาพี่น้องมามีแต่กะหล่ำมือนี่ผักบัวลายขอหยอดใส่มือพี่น้องเลยเขาปุ่นเส้นหน่อยมากกะหล่ำหวานหิวข้าวเที่ยงปิดร้านมากอะไปซื้อของชัวร์สีแล้วพี่น้องกับปุ่นอมน้ำปลาแดกดีแซ่บข้อไก่พร้อมข้อไก่ยำเบิดกระดูกเลยตำบักหุ่งนี่ก็สีบดจวดจ้าดปานใดตำใส่หมูย่อใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หอยเป็นเส้นข้าวปุ้นแบบหน่อยบ่มักปานใดมักเส้นข้าวปุ้นเส้นใหญ่ๆตำปลากับเครื่องหลายๆบ่ได้พอกันหรอก3-4 มื้อพี่น้องเอ้ยกินพอจะกินหลายอย่างครับ
กุ้งพริกสดพริกแห้งร่วมกันปลาหมึกนัวครับหอมหอมพี่น้องหอมเอาหางกุ้งเฮ็ดงานเนี่ยว่ามันอาบน้ำบริเสร็จตัวหล่นเนื้อออกดีปลาหมึกช่วงคือฝนสิตกนี่พี่น้องได้ซื้อแซลมอนแมคโครมาตำกินอยู่จังมือพี่น้องคือแซ่บกินกับปลาแดกข้อมันแขวดีแน่นี่ยำเบอเลยกุ้ง
อีปูเครื่องไหลด้วยเนาะหอดมึกเต็มทีสันสีเพชรอยู่ได้พี่น้องปูใครปูหมามันใครไม่ค่อยเล่มไปได้ข้างล่างแบบบ่น้องทางล่างกินน้ำยาขนมจีนว้าเผ็ดโอ้ยเผ็ดเล่มเบิร์ดแล้วพี่น้องคอไก่เนี่ยเจียงมิลินต้องกระสดเอาพอกันคลิปหนาพี่น้องรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะบริโภคพอกัน2 มือ 3 มือคิดถอดคิดถึงขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สวัสดีจ้าอย่าลืมกด Subscribe เป็นพยาบาลให้ก่อนแล้วพี่น้องบ๊ายบาย